วัสดีครับเพื่อนๆชาว FC เตาดินไร้ควันนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มา มาเซอร์เวย์ RM นะครับก็คือ Raw Material ในการทำทานของเรานะครับ ในกรณีเตาทองเรานะผมเรียกเตาทองนะครับเตาโมเดลที่เรา ได้ดูกันหลายคลิปแล้วนะครับจะเห็นไม้อย่างนี้นะครับเนี่ยไม้พวกเนี้ยเยอะมากนะครับจริงๆแล้วมันเป็นตรงนี้คือพื้นที่ของ ที่ปากช่องครับอำเภอปากช่องเขาต้องการที่จะตัดพวกไม้กระถินแล้วก็ไม้อะไรเนี่ยเล็กๆเล็กๆอะไรเนี่ยให้มันเรียบไปเลยนะครับเจ้าของที่เขาต้องการนะครับ ผมก็เลยมาเริ่มทำโปรเจกต์ตรงนี้ ตอนแรกว่าจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพนะครับแต่ในกรณีเรามีทรัพยากรขนาดนี้นะครับ มีทรัพยากรเยอะด้วยนะครับแถวนี้จากที่นี่ก็มีอีกที่หนึ่งของญาติกันนี่แหละเขามีประมาณ120 กว่าไร่นะครับแล้วเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะไม้ต้นโตกว่านี้นะครับ อันนี้เรื่องคือมันมีคนมาแอบตัดไปขายนะครับมันก็เลยเหลือแต่ไม้เล็กๆนะครับไม้ใหญ่นี่แอบตัดกัน แต่เจ้าของเขาก็ไม่ว่าหรอกครับเพราะว่าเขาก็ มีเนี่ยต้นไม้เยอะมากนะครับนะในกรณีมันเป็นไม้แบบนี้ก็จริงแต่มันเป็นถ่านหมดนะครับ เนี่ยไม่กระทั่งเศษต่างๆอะไรเนี่ยนะครับผมจะเริ่มทำเตาวันนี้แหละนะครับเอาสักน่าจะ3 เตานะครับเพื่อจัดการให้มันได้อันนี้ก็เยอะมากนะในกรณีผมว่าน่าจะทำคู่กันไปนะครับอีกที่หนึ่งจะได้ไม่เสียเวลานะครับอันนี้ก็ว่าเนี่ยก็มีต้นทั้งเรื่องคือตอนนี้เราไม่มีปัญหาเรื่องขี้เถ้าเรื่องไม้สดไม้ไม่สดไม้อะไรก็ปุ๊บเราเผาเป็นถ่านได้อย่างเงี้ยเราไม่กลัวเรื่องอะไรแล้วถูกไหมครับไม้กระถินก็เป็นไม้ดีนะ กระถินยักษ์เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวผมจะแชร์คลิปนี้ไปก็คือน่าจะ พอดีเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยพอดีน้องที่นี่ก็โดนตัดอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตบ้านนะเดี๋ยวผมเคลียร์เรื่องนี้แป๊บนึงนะครับแล้วจะอัปเดตคลิปบ่อยๆนะอันนี้ก็คือต้องเอาไปอัพstatic IP เนาะใครเข้าใจเรื่องเน็ตก็คือ เน็ตบ้านนะมันจะดีกว่าเราใช้เน็ตโทรศัพท์ถ้าอัปโหลดอะไรครับถ้าไฟใหญ่ปุ๊บมันจะกินค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ เดี๋ยวผมแชร์เข้าไปให้เพื่อนๆได้ดูว่าเนี่ยถ้าในกรณีเรามีไม้แบบนี้นะครับเนี่ยมันไม่มหาศาลเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ่านเนี่ยผมก็จะทำในรูปแบบของถ่านไม้นะครับถ่านฟืนสักพักเราก็จะเริ่มขยับตัวขึ้นเป็นถ่านอัดแท่งนะครับ รวมเรื่องการตลาดเรื่องอะไรเนี่ยผมคุยกับน้องๆไปแล้วนะครับเขามีความรู้เรื่องการตลาดเดี๋ยวผมจะช่วยกันทำนะครับแล้วในรูปแบบของโรงงานขนาดเล็กๆเงี้ยนะเราต้องบริหารยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวดูติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรดีๆแน่นอนผมกำลังจะทำคลิปให้มันเป็นคลิปอินเตอร์หน่อยนะครับเป็นภาคภาษาอังกฤษเพื่อเผยแพร่ให้กับคนทั้งโลกนะครับผมอยากทำแบบนั้นเห็นต้นไม้ใหญ่ไหมต้นพวกนี้ก็เขามาแอบตัดกันนะครับนะครับเจ้าของที่นี่คือเขาอยู่น่าจะเป็นคนกรุงเทพนะครับก็เลยเขา
เขาก็ไม่สนใจหรอกนะที่แอบตัดแอบอะไรเนี่ยครับเขาก็จะเอารถมาขนเพื่อไปขายนะเห็นไม้ไหมครับไม้เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแชร์เรื่องไม้ด้วยเนาะในกรณีจะ เรื่องกฎหมายของไม้นะครับพระราชบัญญัติล่าสุดนะครับปี 2560 เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะเนี่ยเพิ่งไม่กี่ปีเนี่ย62หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เพราะว่าพระราชบัญญัติป่าไม้เนี่ยเรื่องการทำถ่านทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดอะไรกันเยอะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือ อัปเดตล่าสุดนี่ตั้งแต่ปี 2480 กว่ามั้งนะผมจำไม่ได้เนาะตัวเลขประมาณนี้แหละจนมาอัปเดตล่าสุดนี่คือ 2562 เนี่ยนะครับรวมเกือบ100 ปีนะกฎหมายตัวนี้มันก็เลยเป็นช่องทางอะไรหลายๆอย่างนะอันนี้ผมไม่พูดนะครับก็เลยมีชาวบ้านมีอะไรเงี้ยทำนู้นทำนี้ก็ผิดกันผิดกฎหมายแล้วก็จับกันอะไรกันนะครับผมเป็นช่องว่างระหว่างเขาเรียกอะไรระหว่างช่องโหว่ของกฎหมายนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะทำให้มันถูกกฎหมายเลยเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวให้เพื่อนติดตามไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยไม้ยูคาลิปตัสมันเป็นไม้เกษตรเนาะเดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ดูสักคลิปนะครับว่าไม้เบญจพรรณคืออะไรไม้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคนทำถ่านอยู่แล้วโอเคเนี่ยก็คือเนี่ยมันเป็นถ่านได้หมดเนาะทำยังไงให้มันเป็นรายได้เรานะครับเดี๋ยวจะทำเป็นรูปแบบที่ดีกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะเริ่มมีบัดเจ็ตเริ่มมีเงินมีทุนเข้ามาเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆนะโทรศัพท์ก็น่าจะต้องใช้กล้องหลายๆตัวอะไรเงี้ยนะครับให้มันโปรเฟชชั่นอลหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับเยอะๆเพื่อเป็นเป็นกำลังใจจริงๆไม่ใช่กำลังใจหรอกมันก็ทำให้เรามีรายได้ขึ้นมานะครับจากการทำช่องของ การสื่อสารการออนไลน์สื่อสารดูช่องเป็นช่องทีวีไว้เนี่ยเหมือนช่องทีวีครับเพื่อเอาทุนเอาอะไรมาทำตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆนำเสนอเรื่อยๆนะแต่ช่วงนี้คืออาจจะไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับสักพักน่าจะไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับน่าจะเข้าที่เข้าทางสวัสดีครับ